สวัสดีค่ะเสื้อตกปลาพูลสปอร์ตนะคะวันนี้มารีวิวงานเสื้อตกปลานะคะสีสวยมากนะคะสำหรับสีวันนี้นะคะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มนะคะน้ำเงินลายธงชาติเลยค่ะแล้วก็เล่นกับโทนสีเทานะคะตัดด้วยสีสันของสีดำแล้วก็สีเหลืองส้มนั่นเองนะคะลายที่เห็นตอนนี้นะคะสวยเป็นลายใหม่นะคะเป็นลายใหม่ของทางร้านแล้วก็ลูกค้าค่ะก็เห็นลายแล้วก็บอกโอเคเอาลายนี้เลยนะคะเราก็เปลี่ยนชื่อทีมนะคะกับรูปปลาเพิ่มเติมให้นะคะเดี๋ยวเข้าไปดูงานใกล้ๆนะคะเพราะว่างานตัวนี้กราฟิกทั้งตัวนะคะขึ้นแบบใหม่ใส่ภาพปลาใหม่แล้วก็มีโลโก้ของลูกค้านะคะคมชัดสวยทั้งตัวเลยเดี๋ยวเข้าไปดูกันใกล้ๆนะคะงานเสื้อนะคะพิเศษตั้งแต่คอปกเลยค่ะคอปกที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือเป็นงานซิปที่เราพับลงมานะคะถ้าไม่ได้พับลงมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะก็คือจะเป็น2สีนะคะเป็นสีขาวและสีดำเอ้ยไม่ใช่สีขาวเป็นโทนสีน้ำเงินนะคะแล้วก็สีดำคือฝั่งนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินส่วนฝั่งนี้เป็นสีดำนะคะส่วนลายเสื้อก็จะเป็นงานสลับสีเช่นกันค่ะคือฝั่งนึงเป็นลายกราฟิกสีเทานะคะอีกฝั่งนึงเป็นลายสีน้ำเงินแล้วก็จะมีลายดอทที่เป็นลายวงกลมนะคะอันนี้ก็จะเป็นงานดีไซน์ของทางร้านที่ทำออกมานั่นเองค่ะด้านหน้านะคะจะมีโลโก้นะคะ Thailand Fishing จากทีมงานนะคะฝนจ้านั่นเองค่ะแล้วก็จะมีธงชาติอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะแล้วก็ที่เด่นมากๆเลยนะคะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะอันนี้ซูมให้เห็นชัดๆเลยก็คือภาพปลานั่นเองค่ะปลาที่เห็นตอนนี้นะคะคือปลาตะเพียนค่ะปลาตะเพียนเห็นเกล็ดชัดเจนนะคะเห็นไปถึงตาเห็นไปถึงครีบเลยเล่นทั้งสีเกล็ดสีครีบด้วยนะคะนี่ค่ะให้ดูจะส่องตัวไหนนะคะสีก็จะสวยคมชัดเหมือนกันนะคะงานจริงคมแล้วก็ชัดมากนะคะแล้วก็ใส่สบายมากค่ะเพราะว่างานพิมพ์ที่เห็นนะคะจะเรียบไปกับตัวเนื้อผ้าเลยงานจริงก็สวยสวยเหมือนที่เห็นในกล้องตอนนี้เลยนั่นเองนะคะส่วนด้านหน้านะคะก็จะมีชื่อทีมค่ะชื่อทีมฝนจ้าอยู่ด้านล่างนะคะนี่ค่ะคำว่าฝนจ้านะคะที่เล่นเป็นชื่อทีมนะคะก็จะเลือกเป็นการไล่สีตัวหนังสือนะคะจากสีเหลืองสดมากๆแล้วก็มาที่โทนสีส้มนะคะจะทำให้งานเสื้อทีมนะคะสำหรับเสื้อทีมที่เป็นสีเข้มนะคะจะเด่นขึ้นเพราะว่าสีเหลืองส้มนี่เองค่ะสำหรับชื่อทีมนะคะแล้วก็แขนเสื้อก็จะเป็นโทนเดียวกับตัวเสื้อเลยตัวเสื้อฝั่งสีน้ำเงินนะคะแขนก็จะเป็นสีน้ำเงินค่ะส่วนตัวเสื้อฝั่งที่เป็นสีเทานะคะสีเทาก็จะมีลายรังผึ้งอยู่ข้างในเสื้อก็จะเป็นฝั่งสีเทาก็จะเป็นแบบนี้นะคะให้ดูใกล้ๆชื่อทีมที่เห็นนะคะเป็นงานพิมพ์ลายนะคะความพิเศษเพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อทีมที่ใส่รหัสหรือชื่อทีมของตัวเองรอบหน้านะคะก็สามารถสั่งได้นะคะเช่นเดียวกับทีมของพี่ฝนจ้านะคะถ้าอยากได้เสื้อทีมที่มีรหัสนะคะก็สั่งได้นะคะอันนี้ให้ดูใกล้ๆกับสีงานเสื้อจริงนะคะมาดูงานด้านหน้าและด้านหลังไปด้วยกันนะคะก็จะเห็นทั้งชื่อทีมค่ะด้านหน้าด้านหลังเห็นชัดเลยคือฝนจ้านะคะส่วนด้านหลังนะคะ I love fishing ค่ะคืออันนี้ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ I love fishing ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของ I love fishing ของเราอยู่แล้วนะคะก็จะมีการใส่สีเหลืองเข้ามาเพื่อที่จะทำให้งานเสื้อเด่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ด้านหลังของคอเสื้อค่ะจะมีโลโก้ Pool Sport เราอันนี้ก็จะใส่เพิ่มความเท่ของงานเสื้อมากขึ้นนะคะเพราะถ้าเป็นงานเสื้อสกรีนเสื้อตกปลาธรรมดาทั่วไปก็จะไม่สามารถดีไซน์งานหลายๆตำแหน่งได้แบบนี้นะคะแต่ถ้าเป็นงานพิมพ์ลายค่ะก็จะสามารถออกแบบได้ตั้งแต่ขั้นตอนงานเย็บเลยอันนี้นะคะคือด้านหน้าในมุมด้านตรงให้ดูแบบ2ด้านนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังไปพร้อมกันงานจริงสวยมากนะคะคอปกที่เห็นนะคะครึ่งนึงเป็นสีดำครึ่งนึงเป็นสีน้ำเงินนะคะก็จะเห็นเป็นแถบทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลังเลยซิปสามารถลุดขึ้นลุดลงได้นะคะเพื่อที่จะระบายอากาศนั่นเองค่ะก็ทำให้ใส่สบายมากขึ้นที่สำคัญนะคะตัวเนื้อผ้าค่ะเนื้อผ้าจะเย็นสบายแล้วก็แห้งไวถ้าหากอาจจะแบบตกปลาแล้วเปียกน้ำนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็
แห้งไวแน่นอนใส่สบายนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะกับทีมงานพี่ๆฝนจ้านะคะสั่งมาหลายตัวค่ะแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็จัดส่งให้เลยแล้วก็กำลังจะออกไปจัดส่งด้วยตอนนี้เที่ยงนิดๆแล้วค่ะเที่ยงครึ่งละก็เดี๋ยวไปส่งให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ